โอ้โหวันนั้นโจ๊กด้วย พามาดูการเช็คสัญญาณออกอากาศหวยนะครับ ที่ไทยรัฐทีวีนะครับต้องให้วิศวะมาคอยเช็คนะครับ อันนี้น้าฉุยนะฮะ พร้อมไหม กดพร้อมไหม สักครู่นะคะ เราโจ๊กคนเดียวเลย รอใครเนี่ยรอพี่โจ๊ก โอ้ อะ โหแหมเนี่ยโอ้โหโฆษณา MV โฆษณาด้วยโอ้โหสุดยอด พี่โจก็ทำอะไรอ่ะ ไม่ เขาให้เช็คสัญญาณ เขาให้เช็คสัญญาณไม่ใช่โปรโมทช่องตัวเอง ขอบคุณครับ